โดยมากจะมีความประสบอะไรต่างๆได้ความสงบมากมีความสงบมากแต่ไม่รู้จักว่าเราเงินโง่นะเมื่ออะไรมาเป็นเหตุให้จิตไม่สงบแล้วหนีไปเรื่อยหนีจากความสงบเป็นอย่างนั้นจิตใจเป็นอย่างนั้นหนีจากความสงบเรื่อยไม่อยากรู้อย่างนั้นไม่อยากเห็นอย่างนั้นไม่อยากใกล้ชิดอย่างนั้นอะไรอย่างเนี้ยเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นกิเลสเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นกิเลสเข้าใจว่าถอยออกไปไกลมากเลยยิ่งดีกับคนพวกนี้กับคำพูดเช่นนี้อะไรอย่างเนี้ยมีความเข้าใจอย่างนั้นอยู่นานมาต่อมานานมาสิ่งธรรมชาติมันบังคับเรามันจะต้องบวชมานานอายุพรรษาก็มากมันจำเป็นจะต้องมีลูกศิษย์มากขึ้นมีคนประชาชนมากขึ้นเราบวชอยู่ในป่าปฏิบัติอยู่ในป่าใครก็อยากจะไปกราบไปไหว้มันจำเป็นอยู่เองมันลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นมันต้องต่อสู้มีมากขึ้นนี้ไม่ได้หูก็ได้ยินตาก็เห็นอะไรมันได้เกิดความรู้ขึ้นที่ตรงที่มันเป็นอาจารย์คนนี้มากกว่ามันมีปัญญามากมีการปล่อยวางมากอะไรมากไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยไปนี่เรียกว่ามันฉลาดกว่าเก่าที่ดีว่าไอ้ทุกข์มันเกิดขึ้นมาไม่ได้แรงคืนไม่ได้ข้ามคืนสมัยที่เราภาวนามันต้องการความสงบเท่านั้นเรานึกว่าไอ้เครื่องภายนอกนั่นน่ะมันเป็นเหตุที่ให้เราทำความสงบได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละเราไม่คิดถึงว่าเรามีความเห็นชอบมันทำเป็นเหตุให้สงบเกิดขึ้นทำไมคิดเห็นสิ่งนี้ไปเราจึงเคยพูดเรื่องว่าการสงบมันมีสองอย่างฉะนั้นปราชญ์ทั้งหลายจะมีมาแบ่งความสงบตรงนี้สงบด้วยปัญญาหนึ่งสงบด้วยสมถะอันนี้สงบด้วยปัญญาก็คือสงบด้วยสมถะก็คือนี่ว่าหูเราไกลจากเสียงตาเราไกลจากรูปจมูกไกลจากกลิ่นอะไรทั้งหลายเหล่านี้อ่านไปไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินสงบใช่สงบแต่สงบขณะนี้ก็จริงเหมือนกันมันมีประโยชน์ไหมมีแต่ไม่ยิ่งมันไม่ยิ่งมันมีอายุสั้นมันมีอายุสั้นมันไม่แน่นอนรากฐานไม่ดีความสงบเช่นนี้เมื่อหากว่าเราประสบตาหูจมูกลิ้นกายประสบอารมณ์ที่ไม่ชอบแต่นั้นไม่สงบเขาไม่อยากให้อันนั้นมีในที่นี้ก็ต่อสู้กับอันนี้เรื่อยๆไปจนได้มีปัญญาเพราะว่ามันประสบอันนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่ามันไม่สงบเพราะอันนี้อย่างนี้ต่อสู้เรื่อยๆไปไม่หนีมันตั้งใจทำพอรู้เห็นขึ้นมาว่าไอ้ความที่สงบเนี้ยไม่ใช่มันเป็นเพราะอย่างอื่นเพราะเราเข้าใจผิดเข้าใจไม่ถูกต้องตรงจุดของมันเท่านั้นอย่างเราให้ความเห็นลูกศิษย์ทั้งหลายว่าที่นี่ก็ไม่เคยพูดบ่อยๆว่าอย่างเรานั่งรวมทั้งหมดแค่เราตั้งใจให้สงบหาความสงบเราก็มุ่งหาความสงบอย่างเดียวความสงบนั้นตาไม่เห็นรูปหูไม่ได้ยินเสียงที่ไหนไม่วุ่นวายไปตรงนั้นมันสงบอยู่ที่ตรงนั้นก็เข้าไปก็สงบจริงๆมันสงบมันไม่มีอะไรทีนี้เมื่อเรารู้มันสงบอย่างนั้นมีกำลังไหมเมื่อเราถอยออกมาจะแล้วเมื่อเราหูได้ฟังเสียงตาได้ดูรูปอะไรต่างๆอย่างนี้เกิดความพอใจไม่พอใจไม่วุ่นวายเราก็จะมองเห็นว่าไอ้ความสงบเช่นนี้ไม่ใช่ความจริง
เรื่องทั้งหลายเหล่านี้เรื่องของเขามันเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอะไรเราชอบใจเราก็นึกว่านั่นมันดีอะไรไม่ชอบใจเราก็นึกว่านั่นมันไม่ดีเนี่ยมันจิตของเราไปสำคัญมันหมายอารมณ์ข้างนอกกันเนี่ยฉะนั้นเมื่อความเห็นมันรู้สึกอย่างนี้มันก็เป็นเหตุผลในที่จะงานเรื่องนั้นมองกลับไปแต่ไรมันก็ยิ่งจริงมองกลับไปก็ยิ่งจริงเมื่อความสงบเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากไอ้ความรู้สึกอันนี้มันมีความรู้อันหนึ่งจะเกิดขึ้นมาในความสงบนั้นอันนั้นไม่ใช่ความคิดอันนั้นไม่ใช่ความคิดถ้าพูดกับเป็นดังธรรมะอันนั้นเป็นธรรมวิจยะสอนธรรมตรงนั้นความสงบตรงนั้นไม่รำคาญแต่มันมีปัญหาว่าถ้าหากว่ามันสงบทำไมมันมีเรื่องมันมีเรื่องอยู่ในความสงบไม่ใช่มันมีเรื่องอยู่ในสิ่งที่มันมีเรื่องไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นในความสงบนั้นมันดึงดูดชัดเหลือเกินเห็นชัดในปัญญาเกิดตรงนั้นที่จะเห็นชัดต่อไปไอ้ความจริงนั่นมันก็เป็นมาของมันอย่างนั้นเมื่อเราคิดไปเมื่อพิจารณาไปเห็นความจริงมันแล้วไอ้ความสงบนั้นมันจะย้อนมาทั่วถึงชาติออกไปว่าเราเห็นรูปมันเป็นอย่างนั้นโอ้ฟังเสียงว่ามันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นไอ้ความสงบทั้งสองนี้ที่สองนี้ก็เนี่ยตาเห็นอยู่มันก็สงบไม่กระทบกระเทือนหูได้ยินอยู่มันก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรมันก็ไม่กระทบกระเทือนไอ้ความสงบตอนนี้มันเกิดมาจากอะไรเป็นเหตุเกิดมาจากโน้นเกิดมาจากความสงบคือสมถะที่โง่ๆนั่นแหละมันเป็นเหตุให้มารู้อย่างนี้ก็เรียกว่ามันปัญญาจะเกิดมันก็เกิดมาจากความสงบจิตใจของเราจะมารู้ของอย่างนี้มันก็เกิดมาจากความเป็นไม่รู้มันโง่มามันจิตมันเป็นมาเรื่อยๆผลรวมกันมาแล้วก็เลยรวมกันไปมันทั้งมีความสงบมันทั้งมีปัญญาที่นี่เรานั่งอยู่ที่ไหนดูที่ไหนไปก็เห็นว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้การเคลื่อนไหวของมันเป็นอยู่อย่างนั้นเมื่อเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นทั้งหมดทางที่แก้ไขมันไม่มีทางว่าจะหนีไปโน่นจะหนีไปนี่จะหนีไปที่ไหนไม่มีที่ไปมันต้องมีด้วยปัญญาของเราคือการปฏิบัติตู้เรื่องจริงอะไรคนอยู่สมัยนั้นที่ทางวัดประพงใหม่ๆพวกลูกศิษย์ทั้งหลายที่เก่าแก่นี่นะหลวงพ่อเนี่ยคลุกคลีกับมนุษย์มากเหลือเกินอยู่นี่ไม่ได้แล้วไปเล่นกับมนุษย์เสียหมดแล้วไม่ใช่ว่าเราพายวาดไปเย็นกับเขาเรานั่งอยู่วัดเราก็บอกว่ากราบมาไหว้ในความเป็นจริงเราก็ไม่ปฏิเสธเนี่ยในเวลานั้นเรายิ่งมีปัญญามากมันรู้เห็นหลายอย่างแต่ลูกศิษย์ไม่รู้เรื่องว่าเราเรียกว่ามันเสื่อมแล้วมันเสื่อมเนี่ยคนมากคนประโคนมากอย่างนี้เราจะไม่มีปัญหาจะตอบเขาคนนั้นเขากำลังเห็นอยู่อย่างนั้นฉะนั้นเมื่อมารวมที่สุดนานมาเราต่อสู้ประสักมาหนานจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะมันจึงรู้สึกว่าไอ้ความสงบนั้นมันอยู่ในที่ความเห็นชอบของเราเองถ้าเราเห็นยังไม่ชอบไปอยู่ที่ไหนก็ไม่สงบปัญญามันเกิดขึ้นมาตรงนี้นี่ในความสะดวกในความสบายทีนี้ที่เราทำนี่คือว่าอันนี้เราก็ไม่เคยจะว่าอะไรต้องแค่ว่าอย่างเรามาปฏิบัติอยู่ตรงนี้ศีลไม่เคยสมบูรณ์อย่างนี้อันนี้มันเป็นความสมมตินั่งสมาธิก่อนนี่เราเห็นว่าเดินทางนี่คือไม้มันยาวๆอย่างนี้มันมีสองต้นคนหนึ่งจับทางปลายทางคำก็มาถึงตรงนี้ก็ได้คนหนึ่งจับทางต้นมันมาทำตรงนี้ก็ได้อย่างนี้คือให้ความสงบเกิดขึ้นปัญญาก็เกิดรู้จากโทษต่างๆขึ้นมามันก็ค่อยทั้งวันทั้งลมมันเกิดเป็นจิตขึ้นมาในใจแต่เราให้มั่นใจในข้อปฏิบัติของเรานานไปคนเดินมาทางปลายก็ถูกเดินมาทางต้นมันก็ถูกเมื่อศีลเราดีแล้วความสงบมันก็เกิดมีที่เรียกว่าสมาธิเมื่อสมาธิมันมีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วเป็นต้นมันก็อบรมสมาธิต่อไป
ไปสมาธิเกิดขึ้นมาก็อบรมศีลต่อไปไม่เป็นไวยพจน์ขึ้นกันในการรวมต่อไปผลที่สุดเป็นอันเดียวกันศีลมันก็แยกกันไม่ได้สมาธิก็แยกกันไม่ได้ปัญญาก็แยกกันไม่ได้ครั้งแรกมันต้องแยกกันอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาของมันเรื่องสมมุติกับวิมุตติวิมุตติที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันไม่ดีแต่ว่ามันไม่ยิ่งถ้าไม่รู้จักสมมุติมันก็ไม่รู้จักวิมุตติมันเป็นไวยพจน์ต่อกันอย่างนี้ฉะนั้นในระยะอันนั้นไอ้คนข้างนอกมันถูกอะไรหลายอย่างอารมณ์ของคนนั้นเราก็ตั้งมั่นอยู่ในของเราอย่างนี้อยู่มาโดยปัญญาของเราเห็นชัดอย่างนั้นเพื่ออยู่ไม่มีอะไรแต่ก็กระเทือนอย่างนั้นใครว่าเห็นว่าเป็นอย่างนั้นมันจะสดเสื่อมนั้นก็เห็นความมั่นใจของเรามันมีอยู่นี่ฉะนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์คนก็เรียกว่าเราต้องมั่นใจในการกระทำของเรานี้ไม่ต้องกระทบกระเทือนมันเป็นมาอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเป็นครูเป็นอาจารย์คนมีปัญญาคนที่มีปัญญาแล้วมันก็ยิ่งมีปัญญาเป็นไปสะสมของเก่าเรานี้ให้มันสะอาดขึ้นฉะนั้นตั้งใจในที่นี้ก็ดีว่ามันก็เป็นได้บ้างนะจิตมันสบายกายมันสบายก็มันก็อยู่ด้วยกันก็ดูมันไปมันเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดามันอย่างนี้พูดถึงเรื่องการเจ็บการป่วยการนี่จะมาก็มากจะทำไงมันเป็นอย่างนี้นะตามปรารถนาไม่ได้แต่ว่าเราได้สร้างประโยชน์เราได้สร้างประโยชน์ไว้ในโลกนี้ความดีเราได้สร้างไว้ประโยชน์นี้ประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นประโยชน์ในชาตินี้ประโยชน์ในภพนี้ประโยชน์ในภพหน้าอย่างนี้ก็ให้มีความสงบระงับนี่ดีใจในการกระทำของเราดังนั้นอันนี้ก็เป็นการเที่ยวมานี่ก็เรียกว่าเวลามันน้อยก็พยายามจะช่วยถ้ามีอะไรก็มาบอกถ้าต้องการอย่างนั้นต้องการนี้ต้องมาอย่างนี้กำลังมาช่วยเวลาไม่นานก็พยายามให้ความเห็นลูกศิษย์และอาจารย์ทุกคนช่วยประคองกันไปดีทั้งถึงว่าพระยังไม่มามันจะมายังเห็นว่ายังเป็นเจ็บเป็นแนวหน้าตาพระมานี่ก็ยังลำบากคือคนไม่รู้อะไรเลยอันนี้เราต้องเข้าไปก่อนให้รู้จักคนรู้จักโน้นรู้จักนี่เรียนให้รู้จักข้อปฏิบัติเรียนให้รู้จักพระเจ้าพระสงฆ์ทีละน้อยเป็นมาศาสนาจะเป็นไปได้ก็เป็นไปอย่างนี้แต่ในทันใจเรานะเดี๋ยวว่าทางตะวันตกนี่มันชอบสนุกสนานมากนะติดตามประตูก็ค่อยๆทำไปดินน้ำอกดินน้ำประวัติคนสันประวัติคนแบบนี้ผมเคยบอกเขาว่าสร้างรอยพระบาทขึ้นมาแล้วก็ไปไหว้กันทำบุญกันเอาเปลี่ยนไปฆ่าเอาไก่ไปฆ่าเอาวัวเอาควายไปฆ่าทำบุญกันนึกว่าเขาไหว้พระบาทนี่ความเห็นก็เป็นอย่างนั้นไอ้ความเห็นของผู้ยังไม่ใช่เห็นแต่รอยของท่านตอนนั้นอิจฉาท่านแล้วเอาไก่ไปฆ่าเอาหมูไปฆ่าเอาวัวไปฆ่าทำบาปกันเข้าใจว่าเราทำบุญเราคิดว่านี่มันดีนะกดเกินถ้าตัวพระองค์ยังอยู่ก็จะไปฆ่าท่านซะแล้วเห็นแต่รอยของท่านตามฆ่าท่านไปยังเอาไก่ไปฆ่าแทนท่านเอาหมูฆ่าไปทำบาปไปตรงนั้นมันเข้าใจผิดนี่เขาเรียกว่าเขาทำบุญแต่มันอยู่ไกลกันมากนี่มันไปทำบาปแล้วมันเข้าใจโกงกันข้ามเลยแต่คนที่ไม่มีปัญญาไม่พิจารณาตีตองก็ต้องเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเมืองไทยเรากำลังเป็นอย่างนี้เห็นไหมเมืองไทยเรากำลังเป็นมันกำลังเป็นมีบางครั้งที่ก็เหตุผลที่ว่าฉันจะพอใจวิริยะความเพียรจิตตาคือถ้าความพอใจเนี่ยถูกไหมเราเพียรถูกไหมอย่างนี้เป็นวิริยะเอาวางไว้ข้างปลายเลยสันทะวิริยะจิตตะ
เยี่ยมังสะเอาวางไว้ปลายเลยก็สำรวจตรวจนี่เขาหน่อยเขารู้กันจิตตากับวิมังสะสามกันวิมังสะมันวิมังสะคือความตีตองมันจะยังไงมันคือความฉลาดคือปัญญามันจะมาตามดูจิตของเราได้มันเป็นลักษณะอันเป็นอาการออกจากจิตของเรานั่นแหละถ้าพูดแล้วมันเป็นจิตพอใจมันเป็นจิตวิริยะมันก็เป็นจิตนั่นเองจิตตะมันก็เป็นจิตวิมังสะมันก็เป็นจิตถ้ารวมแล้วแต่ว่ามันแยกกันเป็นส่วนๆนั่นนี่ลักษณะพอใจไม่ว่าถูกหรือผิดไม่รู้มันพอใจเนี่ยเพี้ยนตามความพอใจเพี้ยนนั้นมันผิดหรือถูกก็ไม่รู้เพี้ยนจะพื้นอย่างนี้จิตตะนั้นเป็นจิตของเราหรือเปล่าที่เป็นจิตที่แท้จริงหรือเปล่าตอนเราวิมังสาตอนปลายมาตรวจอนุโลมมันจะรวมตรวจไปมาเรื่อยๆจนว่าเห็นสิ่งทั้งหลายมันเป็นเหตุผลเนื่องเป็นบรรยากาศแล้วอย่างนี้การปฏิบัติของเราค่อยถูกต้องขึ้นมาค่อยสว่างปัญญาเกิดขึ้นมาอันนี้ด้วยหลักธรรมะแต่ว่าธรรมะเนี่ยถ้าเราไม่ได้ภาวนาไม่เกิดประโยชน์เลยมันไม่รู้จักด้วยไอ้คนนี้คือรู้จักขึ้นมาอันนี้มันจะมีประจำอยู่ในใจของผู้ปฏิบัติเสมอนั่งอยู่คนเดียวก็มีอยู่ถึงในวันที่ทำผิดก็ผิดอยู่จะรู้อยู่จะแก้อยู่คนที่ไม่ผิดอย่างนี้มันต้องผิดอยู่ในว่าความที่ว่าความลึกเกิดมันนั่นมันจะแก้อยู่ตรงนี้ไม่ขาดจนกว่าที่มันถูกต้องหรือว่าคือคนผมเคยไปเรียนอาจารย์เดนแค่จะถามพระพุทธเจ้านั่งใจตรงโพทำอย่างไรอาจารย์เดนว่านั่งปฏิบัติเดนเพื่อนเขาว่าไม่เชื่อทำไมไม่เชื่อเพราะเขาเคยไปถามอาจารย์วิปัสสนาบอกว่าพระพุทธเจ้าเวลานั่งทำวิปัสสนาเพื่อนคนนี้คิดว่าใครจะทำอะไรเขาว่าพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะเป็นตายอยู่กลางแจ้งกันก็ตายอยู่ต้นโพเห็นไหมเป็นตายอยู่ที่ต้นไม้อื่นตรงนั้นก็เป็นต้นโพเห็นไหมล่ะนั่นมันไม่ผิดเนี่ยมันไม่ผิดโพนี่ก็คือตัวพุทธะคือผู้รู้นั่นเองนะถ้าว่าท่านตายอยู่ต้นโพจริงๆก็ให้ไปได้แต่ว่านกตายอยู่ต้นโพเยอะคนตายอยู่ต้นโพเยอะแต่ว่ามันอยู่นอกความรู้ความจริงก็จะจัดว่าไม่ใช่ต้นโพก็ได้ตรงนั้นนะลิงมันกินผลโพอยู่มันตายอยู่ต้นโพก็จะเรียกว่าไอ้คนชนิดหนึ่งเลยมันตายอยู่ต้นโพก็ได้คนที่ไม่รู้ซึ่งไอ้คนที่มันรู้ซึ่งเข้าไปคนนั้นรู้จักต้นโพอย่างแท้จริงเป็นปรมัตถ์คำที่ว่าผู้รู้ต้นโพนั้นเป็นปรมัตถ์เป็นปรมัตถธรรมอย่างนั้นถ้าเป็นงั้นก็เราพยายามไปตายต้นโพกันก็ดีไว้มันจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้อันนั้นเราไม่ต้องเถียงหรอกตรงนั้นนะที่พระพุทธเจ้าตายกำลังทำกรรมฐานอยู่ต้นโพอย่างนั้นยังก็ไม่ใช่ยาอันนั้นเราไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยเราหมายถึงปรมัตถธรรมอันนั้นเรียกว่าตายอยู่ในความรู้ตามความเป็นจริงทุกหมดตรงนี้ทุกหมดถ้าต้นโพสองอย่างนี้มาแย่งกันเถียงกันจนอุตรุดเลยยิ่งเกิดกันไปใหญ่เลยไม่มีต้นโพเลยมันเป็นปรมัตถธรรมพูดถึงปรมัตถธรรมมันครอบหมดท่านจะนั่งตายหรือท่านจะนอนตายจังมันเถอะนะอันนี้มันเป็นคำที่คนวิจัยขึ้นมาหรอกคนหนึ่งเห็นอย่างหนึ่งคนเห็นอย่างหนึ่งอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเถียงตรงนี้ไม่ต้องเถียงที่พระพุทธเจ้าท่านจะนิพพานอยู่ตรงไหน
นิพพานท่านเรียกว่ามันดับไม่มีเชื้อหมดอย่างนี้อาการที่หมดนั่นก็คือผู้รู้ความรู้ตามความเป็นจริงหมดแล้วจะเป็นปรมัตถธรรมเรื่องสมมุติเรื่องวิมุตตินี่ก็เหมือนกันท่านก็อันนึงมันจริงเลยสมมุติอันนึงมันจริงเลยวิมุตติใช่จะไปเถียงกันอย่างขนาดนี้คือคนพระพุทธเจ้าว่าไม่ใช่สมมุติไม่มีคนเนาะเถียงกันไม่ลงเราจงสารุที่เรียกว่าวิมุตติกับสมมุติมาลงจะพูดง่ายๆอย่างเดียวว่าบรปัญโยนี่แต่ก่อนมันเป็นเด็กวันนี้มันโตแล้วมันเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ถ้าเป็นคนใหม่แต่ก่อนมันทำไมมันไม่โตถ้าเป็นคนเก่าจะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าคือจะตอบว่าเป็นคนใหม่เป็นคนเก่าไม่ถูกของมันหรือพูดถูกก็ถูกทั้งสองคนถ้าว่าเป็นคนเก่าทำไมมันโตคนนั้นเนี่ยคนเก่ามันนี่คนนี้ทำไมมันโตแต่คำว่าเป็นคนเก่าอันนั้นเป็นปัญหาที่จะพบปรมัตถธรรมของเขาไปอย่างนั้นก็เรียกว่ามันมีเล็กแต่มันก็มีโตมันมีโตมันก็มีเล็กพูดได้ว่าคนโตก็ได้แต่เขาไม่ยอมถ้าเรารู้ทั้งหลายเราพูดให้มันหมดไปไม่มีใครคนเล็กก็ไม่ใช่คนโตก็ไม่ใช่เนี่ยมันจะไปในทำนองนั้นเนี่ยคนก็งงว่านะพอมันไปยึดในความเล็กความโตพอมันไปอย่างนั้นเหมือนกับต้นไม้ต้นนี้เราปลูกนี่น้อยอย่างนี้ปีหนึ่งมันสูงขึ้นอีกเม็ดหนึ่งเลยเมื่อปีหลังมามันมีเม็ดเดียวเท่านั้นปีที่สองมันใหญ่เป็นเม็ดเป็น2 เม็ดเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าต้นเก่าหรือต้นใหม่ต้นเก่าทำไมมันโตแต่ว่าต้นใหม่ทำไมมันจะเกิดมาจากของเล็กถ้าพูดถึงรู้ก็จะรู้ธรรมแต่ความจริงมันถูกต้องต้นเล็กก็ไม่ใช่ต้นโตก็ไม่ใช่ต้นใหม่ก็ไม่ใช่ต้นเก่าก็ไม่ใช่นี่คนเล็กก็ไม่ใช่คนโตก็ไม่ใช่นะนี่มันเป็นไปเพราะมันมีสิ่งแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยดับไปอย่างนั้นเป็นของความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นใครเลยจบมันก็เกิดตรงนั้นมันก็หมดปัญหาถ้าคุณไปยืนว่ามีต้นมันต้นเก่าทำไมไม่เหมือนอย่างเก่าแต่ว่าต้นใหม่ทำไมมันเกิดขึ้นจากต้นนั้นมันโตขึ้นมาในที่นั้นหรือว่ามันก็นี่ต้องเอาไปเจนอีกทีไม่สงสัยอย่างมันก็ไม่สงสัยในการปฏิบัติของเราอย่างนั้นมันเห็นอย่างนั้นคนที่ดูนั่นดูแต่ถามทำไมมันขึ้นกับไปมากที่ไม่มีอะไรจะมาเถียงกันเป็นเหตุอย่างนี้เรียกว่าการปฏิบัติที่คนเมื่อที่สมมติว่าสูงขึ้นไปมันก็มองเห็นคนที่อยู่ข้างล่างคนอยู่ข้างล่างนี่มองเห็นคนอยู่ข้างบนความเห็นก็ต่างกันไปแต่ก็พูดไปต่างกัน
พูดง่ายอย่างว่าพระโสบริสุทธิ์ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้คุณทำเงินก็ไม่ได้เลยเราจะตอบอะไรมันตอบไม่ได้แต่มันเนี่ยมันนี่นะคือตอบไปมันก็ไม่รู้จักใช่ไหมตอบไปมันก็ไม่รู้จักแล้วก็รู้จักว่านี่ดีๆต้องคิดอย่างนั้นคนคิดอะไรบ้าๆบอๆจะบวชก็ไม่บวชจะไม่บวชก็ไม่ทำมันเป็นเหตุให้คนเป็นเหตุให้คนเกิดความรู้สึกเป็นอย่างนั้นคือคนยังไม่รู้การความจริงก็เป็นอย่างนี้ตรงนี้ท่านว่าเป็นที่ชี้ภูโตเอาตนเองเป็นพยานของตนไม่เอาคนอื่นเป็นพยานมันรู้จริงตามเป็นจริงอย่างนั้นตอนนี้ท่านให้เชื่อตนเองเชื่อตนเองยังไงไม่มีอะไรจะเสียหายต้องบอกว่าใช่ที่เขาบอกไม่ว่าก็จับอะไรมันไม่รู้จักนี่ว่าก็เพราะคนนั้นมันไม่รู้จักธรรมะไม่ใช่หรอกมันรู้เพราะคนอื่นบอกธรรมะที่แท้จริงนะคนอื่นบอกก็บอกในแนวทางเดินตรงไปนั้นไอ้ความจริงๆนั่นน่ะมันไม่รู้จักถ้าบุคคลเขาไปพบตรงนั้นมันก็รู้เฉพาะตัวเฉพาะตัวเองนะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าอัคคตาโลตถาคตาแต่ถ้าก็เป็นผู้บอกเรื่องที่จะทำก็ทำเอาเองเป็นบารบวชหน้าอย่างนี้เอาคนมาบวชจริงๆบวชเสร็จแล้วเรื่องของเราหมดเท่านี้นะเรื่องอาจารย์สวดเรื่องพระประชาหมดแค่นี้เรื่องของสงฆ์หมดแค่นี้เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของเธอขั้นตอนเจนนี่เขาพูดมันลึกซึ้งนะมันซึ้งแต่ว่าคนอื่นฟังพูดไม่รู้เรื่องอะไรก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็ลึกซึ้งอะไรก็ช่างมันเกิดมันก็เข้าไปในกลมอันเดียวเป็นอันเดียวกันแต่คนไปจับไปอย่างในอ่านหนังสือตาบอดทำช้างเห็นก็เคยได้อ่านนะนี่ก็ท่านไม่รู้จะเอาอะไรมานะก็สมมติเป็นช้างขึ้นมาตัวนึงจะเอาคนตาบอดมาคำอยู่ไปถูกปากเหมือนปีนไหมไปถูกขาเหมือนฉูกว่าไปถูกหัวเหมือนพัดว่าไปถูกหางไม่ใช่พัดเหมือนไม่กวาดนี่มันก็เป็นอย่างนี้ยังกันไม่จบเลยแต่ว่าคือยังไม่เห็นจับช่างตัวเดียวกันคนหนึ่งไปจับขามันคนหนึ่งไปจับปากมันซะคนหนึ่งไปจับหัวมันซะอย่างนี้เข้ามากับพูดไม่เข้ากันแต่มันช่างตัวเดียวกันนั่นแหละแต่มันเถียงกันไม่ลงกันอย่างนี้นักปฏิบัติเราก็เหมือนกันมันไม่รู้จักที่รวมกันอีกวาระหนึ่งก็บางทีได้ยินคนพูดอาจารย์ท่านทำดีนะถูกเป็นต้องเราถูกหรือไม่ถูกนะก็เตรียมไปหาอาจารย์นั่นอีกไปฟังธรรมท่านอาจารย์นั้นฟังแล้วก็มาวัดกับความรู้ของเราไปคนละอย่างเนี่ยก็เพียงอะไรยิ่งยากลำบากว่าจะเอาไงก็ยังไม่ตกลงพิจารณาอยู่อาจารย์นั่นกับเราก็ไม่วาระหนึ่งเราได้ยินเสียงอาจารย์อาจารย์นั่นมาจากโลกออกมาอาจารย์อย่างดีทีเดียวนะแต่ทำอย่างนั้นอย่างนี้นั่นภาวนาแต่ก็คิดสงสัยว่าเราไม่ถูกหรือผิดไปเตรียมบาตรเตรียมตัวไว้อีกก็ไปฟังธรรมะนั่งฟังไปอาจารย์นั่นก็ให้อุบายอย่างอื่นแปลกจากอาจารย์นั้นนี่ก็แปลกจากเราด้วย
เข้ากันบ้างแตกกันบ้างก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยด้วย1เรา2อาจารย์3อาจารย์ที่3เลยวุ่นใหญ่เลยไปนั่งกรรมฐานมีแต่เรื่องวุ่นนะใครถูกเนาะใครผิดเนาะใครวุ่นสับสนคนละเวงนะพออยู่ในความสับสนไม่สงสัยมันจะยิ่งครับอาจารย์องค์นั้นดีจริงวะอาจารย์ญี่ปุ่นอาจารย์เซนแน่วันนี้เพิ่มดีนี่ดังนี้นะเราก็นึกว่าพอแล้วใช่ไหมมันไม่พอนะคือยังไงก็มีตกนะมีเราอยู่สุดนะไปนะก่อนนั่งไปดีจังนะไปหลายวันได้เลยคิดเลยคงมีเป็นสำคัญจริงไปแต่นี้จะไปอีกนะไม่มีจบเลยยิ่งองค์ที่2ก็เอามาเพิ่มความวุ่นวายองค์ที่3ก็มาเพิ่มความวุ่นวายองค์ที่4ก็มาเพิ่มความวุ่นวายมีแต่เพิ่มความวุ่นวายไม่มีหยุดเลยวันละนี่ก็มานั่งกำหนดนึกเกินเอาไงดีถ้าโคโดของเราพระพุทธเจ้ามันกัดจะรู้โปรดสัตว์ขึ้นกำลังกระเทือนในโลกองค์นี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินเลยนะเอาไงดีเนาะนี่ว่าพอแล้วอาจารย์นี่ไม่พออีกว่าแม่องค์นี้ก็จะสำคัญกว่าเขาด้วยไปอีกแล้วก็ไปเลยมาเล่าเรื่องจิตของเขาเรื่องปฏิบัติผมปฏิบัติตอนคนเดียวผมเห็นข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้นองค์ที่2เป็นอย่างนั้นองค์ที่3องค์ที่4เป็นอย่างนั้นสมัครไปเรียนกรรมฐานจะเรียนความรู้อย่างนี้จะความวุ่นวายทั้งนั้นไม่รู้ว่าข้าพระองค์จะเอายังไงดีเดี๋ยวนี้จึงมากราบพระพุทธองค์ตรัสเลยว่าคุณถ้าคุณทำอย่างนั้นไม่จบการสงสัยแล้วให้คุณนั่นน่ะปล่อยอดีตเสียที่ได้ทำโดยไม่ได้ทำโดยที่ผ่านมาแล้วปล่อยที่ไปถ้าถูกก็ถูกมาแล้วถ้าผิดก็ผิดมาแล้วอย่าเอามาพิจารณาเลยอย่างนี้อย่าไปวนปล่อยแต่อนาคตยังไม่มาถึงนั้นท่านก็อย่าไปคำนึงมันเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอันนี้มันสัตว์ที่ว่าความคิดอันนั้นนะอันนั้นก็ให้ท่านวางอนาคตไว้ให้ท่านมาพิจารณาอยู่ปัจจุบันนี้ท่านจะรู้ธรรมะเนี่ยมันไม่รู้จักอาจารย์โน้นไม่รู้จักอาจารย์นี้มันไม่รู้จักจิตของเรานี้เพราะจิตของเราหลงที่นี่ก็ที่ปัจจุบันนี้มันวางทั้งหมดแล้วดูเฉพาะในปัจจุบันนี้เห็นความเกิดดับของสังขารเห็นของมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นความตามจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วงอนาคตไม่ต้องห่วงอดีตอยู่ตรงนี้ก็มีความรู้ชัดขึ้นมาว่าอดีตเนี่ยมันเป็นของที่ผ่านไปแล้วอนาคตนี่มันก็ยังมาถึงปัจจุบันนี้เราพิจารณาธรรมในปัจจุบันนี้ก็คือเราพิจารณาอดีตนั่นเองเพราะว่าปัจจุบันนี้มันเป็นผลของอดีตเราไม่อยู่เดี๋ยวนี้เช่นว่าเราไม่หิวในเวลานี้ในปัจจุบันนี้ก็เพราะเป็นผลของอดีตเกิดได้ทานอาหารมาตอนเช้านี้เนี่ยอาหารมันหล่อเลี้ยงมาเป็นผลให้เราไม่หิวเดี๋ยวนี้นี่ท่านก็เลยไม่ห่วงอดีตว่าอดีตจะมีอยู่แล้วทีนี้คือผลของมันอนาคตที่ยังไม่มาถึงนั้นมันก็อยู่ในอนาคตธรรมที่เกิดในอนาคตมันก็ดับในอนาคตไม่มาดับเดี๋ยวนี้มันมายังไม่มาถึงเลยท่านก็พิจารณาในปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้มันก็เป็นเหตุของอนาคตอยู่แล้วถ้าเราจะทำความถ้าเราจะมีความดีแล้วก็สร้างดีในปัจจุบันนี้ให้รู้เดี๋ยวนี้สร้างความดีไปอนาคตมันเป็นผลของมันอดีตมันเป็นเหตุอนาคตเป็นผลเกิดจากปัจจุบันนี้นอกจากปัจจุบันนี้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเรารู้จักอดีตรู้จักอนาคตแล้วเราวางอดีตอนาคตแล้วแล้วก็รู้จักอดีตอนาคตมันรวมอยู่ตรงนี้ที่นี่ท่านก็ตั้งใจทำวางไม่ยุ่งจานโน้นจานนี้ไม่ยุ่งดูเห็นชัดขึ้นมา
ด้วยปัญญาของท่านตามธรรมชาตินี้ความสงสัยก็หมดไปท่านวางอนาคตอดีตจะแล้วนั้นมันมารวมจุดเดียวเป็นเอโกธรรมโมไม่ต้องสะพายบาตรไม่ต้องสะพายโกฏขึ้นเขาอยู่แล้วนี่ถ้าไปท่านก็ไปธรรมดาไม่ไปด้วยความอยากนะถ้าอยู่ท่านก็อยู่ธรรมดาไม่อยู่ด้วยความอยากเห็นชัดการปฏิบัติในคณะนั้นเนี่ยกระหมดสงสัยไม่มีอะไรจะเพิ่มเราอีกแล้วไม่มีอะไรจะถอนออกเรื่องนี้ท่านก็อยู่ด้วยความสงบเป็นห่วงอดีตอนาคตครบธรรมะวิธีที่ทรงจะบอกไม่ใช่แต่ว่าอดีตที่มันผ่านมาแล้วนะถ้าเราตัววันนี้ปฏิบัติตัววันนี้เอาดีถ้ารวมตรงนี้ได้มันก็ประโยชน์ตรงนี้แต่ตรงนี้ขึ้นมันรวมที่ตรงนี้อนาคตเราก็ต้องจะรู้อดีตเราก็รู้เพราะว่ามันรวมอยู่จุดตรงนี้ถ้าเรามองไปหาอนาคตก็ยิ่งไม่รู้มองไปหาอดีตก็ยิ่งไม่รู้เพราะความจริงมันอยู่ที่ตรงนั้นมันมาอยู่ที่ตรงนี้ฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยตนเองไม่มีครูไม่มีอาจารย์เห็นไหมอาชีวกถามพระพุทธองค์รู้ใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่านเราไม่มีครูเราไม่มีอาจารย์ตรัสรู้ด้วยตนเองใช่ไหมถ้าโกหกไม่สนใจอย่างนี้ตะวันหน้าไม่เชื่อไปอย่างนี้ก็เพราะพูดในคนนั้นมันไม่รู้จักจะทำไงก็ไม่รู้จักมันต้องมีครูมันมีอาจารย์ที่เรามาดีใจกันที่กันอย่างท่านว่าถ้าหากว่าอาจารย์ให้ก็ท่านละความโลภนะก็ละแต่ละความโกรธนะก็ละแต่ท่านบอกว่าไอ้ความโกรธไม่ดีพยายามละมันด้วยไอ้ความโลภมันดีพยายามละถ้าบอกแต่นั้นเสียใจกันเลยเพราะไม่ใช่ท่านบอกกันมันหมดเราก็ต้องไปปฏิบัติให้รู้เหตุผลของมันรู้เรื่องความเป็นจริงของมันจริงๆเลยรู้ด้วยตนเองรู้ด้วยตนเองเห็นด้วยตนเองพระพุทธองค์คล้ายๆนั่นเองว่าจับมาใส่ที่ต้นทางนี้ให้ท่านเดินไปเถอะให้ท่านมาเดินช่วยเราตอนนั้นไปเป็นหน้าที่ของเราเดินไปอีกนี่ปฏิบัติธรรมะอย่างนี้ธรรมะที่แท้จริงๆนั้นไม่มีใครบอกใครมันการจะรู้โดยตนเองเพราะการกระทำด้วยตนเองเพราะเหตุผลอยู่ตรงนี้อดีตอยู่ตรงนี้อนาคตอยู่ตรงนี้ปัจจุบันมันอยู่ตรงนี้ต้องให้ดูตรงนี้ก็หมดเรื่องพระองค์ก็มองเห็นธรรมะหมดสงสัยจะไปอะไรก็มันหมดสงสัยในเวลานั้นท่านก็เรียกว่าผลมันจะเกิดยังไงไหมอะไรว่าการละอีกเป็นการบำเพ็ญไม่มีสิ่งที่มาเพิ่มเข้าอีกไม่มีสิ่งที่จะถอนออกตรงนั้นมันก็จบตรงนั้นจบกิจตรงนั้นพระพุทธองค์บอกว่าท่านก็สอนให้ลงตรงนั้นคนไม่ยอมลงตรงนั้นมันก็เกิดความลังเลสงสัยอยู่ด้วยก็ยิ่งไปถามกับคนอื่นก็ยิ่งมีปัญหามากยิ่งถามอีกก็ยิ่งมีปัญหามากก็เป็นจุดของมันอันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่อยู่ไกลต้องลองดูสิลองทำคือทำไปถึงไม่ถึงจุดมันก็เป็นอย่างนั้นถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นอย่างหนึ่งถึงจุดหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่งถึงจุดอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ถึงจุดที่เป็นอย่างนี้ถ้าคนไม่ถึงจุดอย่างนี้พูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องรู้อยู่แต่มนุษย์ไม่รู้เรื่องตามความจริงเรื่องตามความจริงตามจริงมันมีสิ่งที่เอาออกมันเอาเข้ามันถอนมันเพิ่มถ้าคุณจิตสูดได้มันก็เรียกว่าหมดเนี่ยเสียขะบุคคลถ้าพูดตามธรรมะเสียขะผู้จะต้องศึกษาอยู่
ในเรื่องนี้อาเสขะผู้ไม่ต้องศึกษาอยู่ในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มีพูดถึงเรื่องจิตไปถึงขนาดนี้หมดการศึกษาในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มันผ่านไปแล้วตามเป็นจริงทำไมไม่ต้องศึกษาเพราะมันไม่มีอะไรจะสงสัยในตรงนั้นหมดก็เป็นครับพูดตามวาระจิตของคนละกิเลสท่านก็บอกไว้ว่าเป็นเสขะบุคคลผู้ที่ต้องศึกษาตั้งแต่ขั้นต่ำไปถึงขั้นสูงเมื่อศึกษาไปแล้วถึงที่สุดมันเป็นอาเสขะไม่ต้องศึกษาแล้วเพราะว่ามันหมดสิ่งที่จะต้องศึกษาหมดเนี่ยความสงสัยก็หมดแล้วความจะเพิ่มเข้าก็มีอาการที่จะออกอีกก็ไม่มีอย่างนั้นก็อยู่ในความสุขให้ดีในชั่วทั้งไหนก็ช่างมันเถอะปรากฏได้ไหมมันมั่นอย่างนั้นที่นี่การมาพูดถึงไอ้จิตมันว่างยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไม่รู้เรื่องเลยไอ้จิตมันว่างทำไมผมจะเดินไปได้เพราะมันว่างหมดแล้วถ้าจิตมันว่างทำไมผมจะกินข้าวได้เพราะความอยากกินข้าวมันก็ไม่มีมันว่างหมดแล้วได้ว่างไปหมดเลยได้ไม่เกิดประโยชน์เลยกินนี่ไม่เกิดประโยชน์อย่างนี้เพราะไม่เข้าใจไม่ศึกษาเพราะไม่เข้าใจในการว่างคือผู้ที่เรียนพูดก็พูดหาอะไรที่มาพูดตรงนั้นให้มันมีความรู้สึกขึ้นให้คนเข้าใจคิดว่าสังขารที่เราเกิดมานี่นะที่เราสะสมมาตั้งแต่น้อยเกิดมาถึงวันนี้สะสมอะไรไว้ท่านพูดตัดบทจริงๆแต่อันนี้ไม่ใช่เราอันนั้นไม่ใช่ของเราทำไมแต่พูดอย่างนั้นไม่มีคำอื่นที่จะดีกว่านี้ท่านจึงพูดคำนี้กับคนจะรู้จะมีปัญญาแต่มารู้เลยยากจะต้องพิจารณาที่นี่คนก็คิดถึงว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเรานี่หรออันนี้มันทิ่มมันแข็งเนี่ยไม่ใช่ของเราก็ทิ่มไปทำไมเนี่ยมันก็เถียงกันมาโดยที่ไม่ถูกต้องอย่างนั้นความเป็นจริงท่านทำอย่างนั้นไม่ถูกต้องท่านอันนี้ไม่ใช่ตัวของเราไม่ใช่ว่าท่านจะให้ว่าฆ่าตรงนี้ให้ตรงนี้ตายไปอย่างนี้อันนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่ว่าท่านจะให้ทิ้งหมดอย่างนั้นท่านให้วางสมมุติมีแล้ววิมุตติมันก็มีแล้วท่านก็ยังเอาสมมุติมาใช้กันอยู่มันเป็นของใช้ถ้าพูดถึงเรื่องวิมุตติจริงๆแล้วไม่ได้ใช้เฉพาะทั่วไปสมมุตินายกนายขอนายกนายงอหรืออะไรต่างๆต้องมีชื่อเป็นสมมุติขึ้นมาเพื่อความสะดวกแก่ภาษาที่มนุษย์ทั้งหลายพูดกันมันก็ต้องมีอยู่เป็นประจำแต่ท่านว่าอย่าให้ไปติดตรงนั้นอย่าไปยึดตรงนั้นแต่นั่นเป็นของว่างมันพูดยากมันฟังยากฉะนั้นต้องอาศัยการปฏิบัติเข้าใจในการประพฤติปฏิบัตินั้นเราจะไปรู้ไปเรียนไปถามไปมันไม่เข้าใจตามความจริงของมันที่ต้องไปปฏิบัติให้รู้เองเห็นเองโอปัญโกน้อมเข้ามาอย่าน้อมออกแต่ว่ามันมาพูดกับยุคในปัจจุบันนี้ที่คนไม่คอยดูธรรมะจริงๆแล้วเถียงก็เถียงในใจก็เพราะไอ้คนประเภทหนึ่งมันก็คิดไปอย่างหนึ่งคนมีความรู้อย่างหนึ่งก็คิดไปอย่างหนึ่งคนในอย่างเห็นไหมในวันนั้นที่ ปริญญาเขาที่มาเถียงอยู่ที่บ้านจะไปฉันยังไงเพราะว่าผมบอกว่าไอ้คนเดี๋ยวนี้มันไกลจากธรรมะเดี๋ยวผมพูดว่าจึงไม่รู้จักผมพูดไปเฉยๆบอกว่าให้พระฝรั่งกันบอกนะคนไทยไม่ไปเข้าใจไม่ก็ได้ศึกษาเนื้อหาเราแทงไม่รู้อ่ะทำไมถึงว่าผมไม่รู้เพราะคนเรียนไปทางอื่นแต่พระฝรั่งท่านพุทธเรียนทางนี้ท่านรู้ทางนี้ท่านรู้ไหมว่าไอ้คนที่ตรงไหนที่ไม่รู้จักมันโง่ตรงนั้นเลย
ใจอื่นอาตมาก็ยังโง่อยู่ใจไม่รู้จักยังโง่เพราะว่าคนไทยทุกวันนี้การบวชเรียนเขียนอ่านนี่น้อยลงไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้การงานได้รู้มันเจริญขึ้นก็ไม่รู้บวชก็แต่ก่อนมันอย่างน้อยต้อง4 พรรษา5 พรรษาเดี๋ยวนี้บวช7 วันก็มี15 วันก็มีบวชตอนเช้าสึกตอนเย็นก็มีนี่มันจะหมดไปอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าบวชอย่างท่านอย่างน้อยต้อง5 พรรษา3 พรรษา4 พรรษานี้นะเพราะโลกนี้ก็ไม่จะเดินก็หมดบ้านหมดช่องไม่มีใครทำมาหากินอะไรเนี่ยไม่ทันครับเราเลยตอบว่าอันนั้นมันเป็นความคิดของไส้เดือนมันอยู่จมอยู่ในแผ่นดินมันกินดินเป็นอาหารมันทั้งแผ่นดินเนี่ยกินแล้วกินไปมันก็กลัวดินจะหมดมันถ่ายมันก็เอาขึ้นบนที่สามมันก่อนกลัวดินจะหมดอย่างนั้นอันนั้นความคิดของไส้เดือนไอ้คนที่คิดว่าโลกนี้มันจะไม่เจริญมันจะจบไปนั่นเป็นความคิดของไส้เดือนแต่ไม่เป็นไส้เดือนหรอกแต่มันคล้ายกันกับไส้เดือนมันคิดแต่ก็ต้องพูดไปถึงว่านกตะกรุมอย่างมันอยู่ดินเดินช้าๆค่อยๆมันกลัวดินมันจะตกลงไปข้างล่างมันมีคนมาเรียกระวังอยู่เสมอนั่นเป็นความคิดที่ว่าสัตว์มันโง่ที่สุดมันต้องคิดอย่างนั้นของมันผมได้เล่าไปในหลายฉากเหมือนกันคือมันยังไม่รู้เห็นว่างูกับเต่าไฟไหม้ป่ามาเต่าก็จะเกียกตะกายไปหนีไฟไปเจองูมันขมวดอยู่ดูตายงูตายไฟยิงลุกลามกันมาเรื่อยๆกลัวสงสารงูสงสารมันทำไมก็ขามันไม่มีเห็นให้กลัวไฟจะไหม้มันตายนี่ก็เลยสงสารมันก็เลยวนจะช่วยงูเนี่ยงูก็จะพอดีไฟมันไหม้เข้ามาใกล้ๆแล้วก็งูมันคลี่ออกไปเลยเต่าเลยอยู่ตรงนั้นวิ่งหนีไฟไม่ทันไฟเลยไหม้เต่าตายเลยเดี๋ยวให้เขาฟังอันนี้ก็คือความโง่ของเต่าเพราะเขารู้สึกว่ามีขามันเดินได้ถ้าไม่มีขาเดินไม่ได้บัดนี้ไปพบกับงูเข้างูมีขาเต่าเข้าใจผิดก็นึกว่าไฟจะไหม้มันตายตัวเขาจะตายบัดนี้เรามาตายเรามีขาเรายังวิ่งไปไม่ได้เลยงูมันใจเย็นไปพอมาแต่มันพลิ้วไปคนอันตรายน่าฟังมีสำหรับแก่เคล็ดของคนที่มีความรู้สูงเราก็ไม่บอกว่าใครโง่แต่มาก็โง่เหมือนกันไอ้จริงที่แต่มาไม่รู้โง่ตรงนั้นวันนั้นไปพูดไปใครๆมันเชิงดูถูกเขาเรียนปริญญาโทปริญญาตีมาแล้วถวายของอะไรนะก็เรียกว่าคนไทยมันไปจะรู้ให้พระประดาสอนได้ก็ศึกษาก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ก็ฟังเล่าเรื่องก็ฟังก็เลยจะมาถามเรื่อยๆตอนที่2ฉันก่อนจะพูดคือยังไม่รู้นะมันยังไม่รู้ว่าพระเป็นไงเขาเคยกินข้าวกันก็คุยกันไปเหมือนในความเป็นจริงพระเนี่ยท่านห้ามปากเอากินข้าวเอามาพูดด้วยมันทำงานมากเกินไปมันจะไม่ไปจะดีแต่มั้งเราเคยบอกว่าฉันเสร็จก่อนจะพูดมือถอยไปแล้วไอ้ปากอันเดียวเคี่ยวข้าวมันพูดมันลำบากเลยถอยไปนะเป็นอะไรแล้วไปจัดเสร็จเป็นโมต่อมาถามปัญหาในหน้านี้มีสิ่งที่จะถามเพราะว่าทางอาจารย์ต้องการอะไรนะถ้ามันมีอุปการได้พอไม่เอามากมันโยมเอาสมจิตแต่ว่าเขาจะรับใช้ไม่มีอะไรจะใช้ไม่มีอะไรจะมาของก็ไม่มากอะไรก็อยากไปได้ของปั๊บ
คงดูนาฬิกาก้มลาครับทำงานอื่น